รอยไทยใครทำก็อร่อยกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการ Cozy Living ค่ะคุณผู้ชมครับวันนี้พิเศษครับท่านผู้ชมครับมีสกู๊ปนะครับเรื่องไทรอยด์โรคไทรอยด์นะครับจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรงพยาบาลพระราม 9ซึ่งไทรอยด์นี่ก็เป็นต่อมไร้ท่ออย่างหนึ่งในร่างกายนะครับต่อมมีท่อก็เช่นต่อมเหงื่อนะครับต่อมที่เราเห็นมีท่อส่งแต่ไทรอยด์ตรงคอนะครับออกฤทธิ์คล้ายๆกันแผ่ฮอร์โมนเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราไปฟังแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลพระราม 9กันครับไทรอยด์นี่ก็คือมันเป็นชื่อต่อมนะต่อมไทรอยด์นะเป็นทับศัพท์นะภาษาอังกฤษก็เรียกไทรอยด์เป็นต่อมที่อยู่ด้านหน้าของลำคอนะอยู่หน้าปลอดลมแล้วก็มีลักษณะเป็น2ปีก2ข้างคล้ายๆปีกผีเสื้อเนี่ยนะฮะอยู่2ข้างข้างหน้าโดยธรรมชาติเนี่ยคนปกติเนี่ยต่อมไทรอยด์ของคนทั่วไปเนี่ยจะคลำไม่เจอก็คือเราจะมองไม่เห็นแล้วก็คลำไม่ได้มันจะแบนๆอยู่ข้างหน้ามันมีหน้าที่สร้างฮอร์โมนให้ร่างกายเข้าไปในกระแสเลือดเป็นต่อมไร้ท่อก็คือสร้างเสร็จแล้วมันเข้าไปในกระแสเลือดเลยก็ไม่มีท่อส่งเขาเรียกต่อมไร้ท่อฮอร์โมนของไทรอยด์เนี่ยก็หมุนเวียนอยู่ในกระแสเลือดแล้วก็มีหน้าที่ที่จะไปช่วยในการดำเนินชีวิตของเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายต้องใช้ฮอร์โมนของไทรอยด์ซึ่งจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับฮอร์โมนเรื่องเพศหรืออะไรแต่ว่าเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในการใช้พลังงานแล้วก็เจริญเติบโตของเซลล์ทุกเซลล์ในมนุษย์เราเนี่ยครับถ้าแบ่งหลักๆที่เป็นโรคของต่อมไทรอยด์เองเนี่ยนะฮะถ้าเป็นในภาวะปกติมันก็จะไม่มีอะไรทีนี้พอเป็นโรคปุ๊บมันก็จะมี2แบบที่1ก็คือโรคซึ่งเกิดจากการสร้างฮอร์โมนที่ผิดปกติเข้าไปในกระแสเลือดก็คือสร้างมากไปหรือสร้างน้อยไปส่วนโรคอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นโรคชนิดที่ไม่ได้เกี่ยวกับการสร้างมากหรือน้อยแต่เป็นโรคที่เกี่ยวกับเรื่องการที่มีก้อนขึ้นมาที่ต่อมไทรอยด์เหมือนเป็นเนื้องอกที่เป็นก้อนอะไรขึ้นมาก็เป็น2กลุ่มใหญ่ๆโรคของต่อมไทรอยด์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่นนะสาเหตุจริงๆเนี่ยถ้าเป็นแบบชนิดที่ชัดเจนเลยเนี่ยมันก็ยังไม่มีนะฮะแต่ว่ามันจะมีเหตุที่ส่งเสริมหลายอย่างนะเช่นทางเรื่องอาหารอย่างที่ลองหลายท่านคงพอทราบแล้วเกี่ยวกับเรื่องการขาดไอโอดีนหรืออยู่ในแหล่งพื้นที่บางพื้นที่ที่ไอโอดีนไปไม่ถึงหรือน้อยลงอะไรเงี้ยตามภูเขาตามอะไรนะฮะก็ทำให้มีคอพอกภาษาไทยก็เรียกคอพอกหรือคอหายพอกก็คือมันโตขึ้นนะครับหรือทางพันธุกรรมก็มีส่วนนะฮะแล้วก็บางคนก็อาจจะมีในโรคที่มีก้อนที่ไทรอยด์เนี่ยเนื้องอกบางชนิดเนี่ยมันจะเกิดจากการที่มีสมัยเด็กๆเนี่ยมีโรคบางอย่างที่เขาใช้วิธีการฉายแสงเข้าไปที่คอนะฉายแสงเช่นโรคผิวหนังบางอย่างหรือโรคอะไรบางอย่างที่ได้รับรังสีหรือเนื่องจากว่ามันเซลล์พวกนี้มันเป็นเซลล์ที่ค่อนข้างไวกับรังสีเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เราเคยทราบข่าวว่ามันมีระเบิดที่โรงไฟฟ้าบางโรงเชอร์โนบิลที่รัสเซียหรือว่าที่ญี่ปุ่นที่ว่ามีสึนามิแล้วก็มีโรงไฟฟ้าปรมาณูมันเสียหายอะไรเนี่ยนะฮะพวกนี้มันจะมีการแผ่รังสีออกมาจากโดยโรงไฟฟ้าพวกนี้นะฮะพวกนี้เนี่ยคนที่ได้รับรังสีเข้าไปเนี่ยไทรอยด์เนี่ยมันจะเป็นเซลล์ที่ไวนั้นแบบมันรับเข้าไปแล้วมันจะเกิดเนื้องอกแล้วก็เป็นมะเร็งตามมาได้นั้นก็จริงๆถ้าถามว่าสาเหตุก็คืออย่างที่เรียนให้ทราบว่ามันจะมีหลายแบบแล้วก็เนื่องจากว่าโรคมีหลายกลุ่มมีกลุ่มที่เกี่ยวกับฮอร์โมนที่มากน้อยไปเนี่ยถ้าสร้างมากก็เรียกว่าไฮเปอร์ไทรอยด์ก็คือไทรอยด์เป็นพิษภาษาไทยก็คือคนที่มีไทรอยด์เป็นพิษก็จะมีลักษณะเหมือนกับคนไฮเปอร์ทั่วๆไปแต่ว่าก็คือจะมีเหงื่อออกเยอะใจสั่นหงุดหงิดกระวนกระวายผอมลงทานจุแต่ว่าน้ำหนักลดลงอันนี้เป็นลักษณะไฮเปอร์ไทรอยด์หรือว่าไทรอยด์เป็นพิษส่วนพวกไฮโปก็ตรงกันข้ามเนื่องจากฮอร์โมนมันน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายก็ทำงานน้อยลงรวมทั้งเซลล์สมองเซลล์หัวใจอะไรพวกนี้ก็จะหัวใจเต้นช้าเหนื่อยง่ายง่วงเหงาหาวนอนเสื่องซึมแล้วก็น้ำหนักก็จะขึ้นจะอ้วนขึ้นเพราะว่าการเผาผลาญพลังงานเนี่ยมันใช้ไม่ค่อยได้ก็จะตรงกันข้ามกับพวกไฮเปอร์อันนี้คือในกลุ่มของผู้ที่ทำงานมากหรือน้อยไปส่วนพวกกลุ่มที่เป็นเนื้องอกอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยก็จะมีเหตุส่งเสริมหลายอย่างอย่างที่บอกถ้าเป็นเนื้องอกธรรมดามันก็จะโตเฉยๆนะก็คือพวกที่อย่างที่เราเห็นในภาพก็จะเห็นว่าพวกบางประชาชนบางคนที่อยู่ตามเขาตามป่าอะไรเนี่ยที่อาจจะไม่ถึงพวกแร่ธาตุไอโอดีนเนี่ยก็จะมีคอที่โตขึ้นโดยที่เขาเองจะไม่มีอาการอย่างอื่น
นะคอโตๆเฉยๆนะครับพวกนั้นเป็นเขาเรียกว่าคอพอกชนิดไม่มีพิษแล้วก็ไม่ได้มีมะเร็งหรือเป็นอะไรแต่ว่าถ้าเป็นมะเร็งก็จะอาจจะเป็นก้อนใหญ่ก้อนเล็กเนี่ยอาจจะเป็นมะเร็งได้ไม่เกี่ยวกับขนาดของก้อนแต่ถ้ายิ่งใหญ่ขึ้นโอกาสที่เป็นมะเร็งก็จะมากขึ้นถ้าเป็นก้อนเดี่ยวๆนะบางคนเป็นก้อนข้างเดียวเป็นเม็ดขึ้นมาเหมือนลูกชิ้นนะฮะทำดูเป็นลูกกลมๆยิ่งไปยิ่งมาแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างที่จะเรียนให้ทราบก็คือว่าในเด็กนะฮะซึ่งเช่นเด็กที่ต่ำกว่า8 ขวบ 10 ขวบลงไปเนี่ยบางคนคุณพ่อคุณแม่พามาบอกว่าลูกสาวลูกชายอะไรแต่มีก้อนขึ้นมาที่ด้านหน้าของคอเนี่ยแล้วเป็นไทรอยด์เนี่ยในเด็กเราคิดว่าไม่เป็นนะจริงๆไม่ใช่ในเด็กเนี่ยถ้าเป็นก้อนที่ไทรอยด์เนี่ยโอกาสเป็นมะเร็งเนี่ยจะมากแต่ว่ากลุ่มช่วงอายุที่เป็นมากก็คือผู้หญิงนะเพศผู้หญิงนะแล้วช่วงอายุก็คือประมาณสัก20 กว่าจนถึง30-40 ปีเป็นช่วงที่พบเยอะที่สุดแต่ว่าอายุน้อยก็เป็นได้อายุมากก็เป็นได้แล้วก็เผอิญโรคของไทรอยด์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นชนิดเป็นพิษไม่เป็นพิษหรือว่าเป็นชนิดที่เป็นก้อนเนื้ออะไรขึ้นมาเนี่ยในผู้หญิงเนี่ยพบมากกว่าผู้ชายอันนี้ไม่ทราบสาเหตุโดยธรรมชาติเนี่ยทั่วโลกเป็นแบบนี้ก็คือประมาณสัก 80% ของคนไข้ที่เป็นไทรอยด์ในทุกกลุ่มโรคของไทรอยด์เนี่ยเป็นผู้หญิงเวลามีก้อนที่ไทรอยด์เนี่ยนะครับก้อนอาจจะเป็นซ้ายหรือขวาก็แล้วแต่นะหรือเป็น2 ข้างก็มีนะถ้ามีก้อนขึ้นมามันจะมีเซลล์ถ้าแบ่งใหญ่ๆก็จะเป็น2 แบบหนึ่งคือเป็นเซลล์ของก้อนที่เป็นชนิดเนื้องอกแบบธรรมดาก็คือไม่ใช่มะเร็งเหมือนคนที่มีก้อนตามร่างกายแขนขาและก้อนใหญ่ๆก็ยังไม่เป็นไรก็คือมันไม่ได้ลุกลามเพราะมันไม่ใช่เซลล์มะเร็งเขาอาจจะใหญ่จนรู้สึกอึดอัดถึงมาหาแพทย์แล้วก็ตัดออกก็เซลล์ก็ไม่ใช่มะเร็งแต่มันมาด้วยเรื่องมันใหญ่มากกับอีกอันหนึ่งก็คือเซลล์เนี่ยมันเป็นมะเร็งถ้าเป็นมะเร็งเนี่ยถ้าใหญ่มากก็ไม่ดีอย่างที่เราทราบนะโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นของไทรอยด์เนี่ยในผู้ชายเนี่ยนะฮะถ้าเป็นในผู้ชายซึ่งพบน้อยกว่าผู้หญิงอย่างที่เรียนให้ทราบนะแต่ว่าถ้าเป็นในผู้ชายเนี่ยแล้วก็ขนาดเกิน4 เซนโอกาสเป็นมะเร็งเนี่ยสูงมากผู้หญิงเนี่ยพบมากกว่าแต่ถ้าพูดภาพรวมเนี่ยก้อนไทรอยด์ในผู้หญิงเนี่ยเป็นมะเร็งน้อยกว่าผู้ชายโดยสัดส่วนผู้ชายนานๆเจอทีแต่ถ้าเจอเมื่อไหร่เสี่ยงสูงกว่าผู้หญิงการรักษาไทรอยด์เนี่ยก็ขึ้นกับเหตุของมันนะครับว่ามันเป็นโรคจากอะไรถ้าสมมุติพวกที่เป็นพิษและก้อนก็ไม่ได้โตมากเพราะว่าไทรอยด์มันอาจจะไม่โตเท่าไหร่ก็ได้มันสร้างฮอร์โมนมากเฉยๆก็เรียกเป็นพิษพวกนี้เรามีวิธีการรักษาก็คือเบื้องต้นก็คือให้ยาเพื่อบล็อกการทำงานของต่อมไทรอยด์มันก็จะทำงานน้อยลงในระดับปกติแล้วก็เจาะเลือดดูระดับฮอร์โมนเป็นระยะถ้าคอนโทรลได้หรือคุมได้ด้วยยาก็จบละอาจจะกินยาสักระยะหนึ่งอาจจะ2 ปี 3 ปีแล้วแต่ว่ากินนานแต่ว่าระยะแรกอาจจะกินเยอะพอสัก6 สัปดาห์เนี่ยส่วนใหญ่จะคุมได้ละแล้วก็ลดยาลงแล้วอย่างแรกหลังๆอาจจะกินสักวันละเม็ดเดียวแค่นั้นเองแล้วก็สามารถที่จะหายขาดได้ก็อาจจะสักเฉลี่ยก็อยู่ราวๆสัก 70% 80% เนี่ยสามารถที่จะหายขาดได้จากไทรอยด์เป็นพิษนะฮะกินยาก็โอเคตอนนี้ในคนที่เป็นไฮโปทำงานน้อยกว่าปกติพวกนี้ก็กินยาฮอร์โมนแต่เป็นยาอีกตัวหนึ่งเป็นเสริมที่ร่างกายสร้างน้อยพวกนี้ส่วนใหญ่ถ้าเป็นไฮโปเนี่ยอาจจะต้องทานตลอดชีวิตเพราะว่ามันสร้างไม่พออยู่แล้วก็กินเสริมไปเรื่อยๆอันนี้คือกลุ่มของการทำงานแต่ถ้าเป็นกลุ่มเนื้องอกถ้าไม่ใช่มะเร็งแล้วมันใหญ่แล้วก็ตัดออกก็ส่วนใหญ่ก็หายขาดละแต่ถ้าเป็นมะเร็งเนี่ยมะเร็งไทรอยด์เนี่ยเซลล์มีหลายแบบแต่ส่วนใหญ่คือคนที่เป็นมะเร็งไทรอยด์เนี่ยก็เป็นความโชคดีในโชคไม่ดีที่เป็นมะเร็งคำว่าโชคดีคืออะไรคือมะเร็งไทรอยด์เนี่ยถ้าเป็นมะเร็งชนิดที่เป็นมากๆของไทรอยด์เนี่ยมีสองชนิดเลยนะฮะเป็นมะเร็งที่ผลการรักษาเนี่ยดีมากโอกาสหายขาดเนี่ยสูงมากกว่ามะเร็งอีกหลายชนิดในมนุษย์มะเร็งส่วนอื่นๆของร่างกายมนุษย์เราเนี่ยส่วนมากเขาทางการแพทย์เขาจะพูดกันว่าภาษาแพทย์เขาเรียก 5 year survival หมายถึงว่าโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่รอดได้5 ปีเนี่ยถ้าเป็นระยะนี้ 80% ระยะนี้ 70% ระยะนี้ 60% อะไรก็ว่าไปแล้วแต่ระยะของมะเร็งที่มันเป็นสเตจระยะ1 2 3 4คือมากแล้วอย่างที่เราทราบแต่มะเร็งไทรอยด์เนี่ยถ้าเป็นเมื่อไหร่เนี่ยเขาไม่ได้พูดว่าอยู่5 ปีพูดว่า10 ปีนั่นหมายความว่าการพยากรณ์โรคหรือโรคมะเร็งของไทรอยด์เนี่ยมันมีโอกาสดีที่จะหายขาดได้สูงกว่ามะเร็งอื่นๆเป็น2 เท่า 3 เท่าเพราะส่วนใหญ่เนี่ยคนที่จะถึงแม้เป็นมะเร็งแล้วผ่าตัดแล้วรักษาแล้วเนี่ยนะครับของไทรอยด์เนี่ยนะฮะอยู่ได้10 ปีเนี่ย 80-90%
งั้นคนที่ไม่เป็นมะเร็งเนี่ย10 ปีเนี่ยยังไม่รู้ไปไหนกันหลายคนก็มีนั้นก็ยิ่งถ้ายิ่งเจอได้เร็วแล้วก็รักษาได้ทันแล้วก็เทคโนโลยีสมัยใหม่ปัจจุบันเนี่ยการผ่าตัดเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือมันจะดีกว่าสมัยก่อนเยอะเนี่ยฮะโอกาสหายขาดเนี่ยสูงมากนะฮะอยู่ได้10-20 ปี30 ปีอะไรสบายโดยที่ไม่ได้เป็นซ้ำแล้วก็มีการหลังจากที่ผ่าเราก็จะถ้าเป็นมะเร็งเนี่ยฮะพอผ่าเสร็จปุ๊บเราก็จะสแกนตัวนะสแกนตัวโดยใช้เขาเรียกไอโอดีนที่เป็นรังสีไอโซโทปนะฮะสแกนว่ามันไปที่ไหนมั่งถ้าไม่มีโอเคเราก็จบถ้ามีตรงไหนนิดหน่อยเราก็ใช้ไอโอดีนที่มันเป็นรังสีไอโซโทปเนี่ยก็เลยกินน้ำแร่ใช่ไหมครับกินน้ำแร่กินเข้าไปเพื่อไปทำลายส่วนที่มันกระจายไปเล็กๆน้อยๆซึ่งได้ผลดีมากและเป็นมะเร็งชนิดที่ไม่ต้องให้คีโมไม่ต้องให้ฉายแสงอย่างที่เรากลัวๆกันบางคนนะเป็นแค่กินน้ำแร่เข้าไปแล้วมันก็โอเคละจบแล้วก็ติดตามไปเรื่อยๆการรักษาต่อมไทรอยด์ที่รักษาด้วยการผ่าตัดเนี่ยเราก็จะต้องดมยาสลบแล้วก็มีผ่าตัดก็มีแผลที่คอด้านหน้าของขวางนี้นะฮะซึ่งก็เป็นปัญหาเพราะว่าเวลาผ่าเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีแผลอยู่ตรงนี้ซึ่งผู้หญิงเป็นส่วนมากของโรคนี้ด้วยเขาก็จะกังวลมากเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยการผ่าตัดต่อมไทรอยด์เนี่ยในกรณีที่ไม่ได้ใหญ่มากเกินไปนะครับก็จะเป็นการเอาแผลไปซ่อนที่อื่นนอกคอที่เมืองไทยที่ทำเยอะที่สุดก็เป็นทำที่รักแร้แผลมาซ่อนอยู่ที่รักแร้โดยใช้กล้องเล็กๆเนี่ยสอดจากรักแร้เนี่ยขึ้นมาผ่าที่ไทรอยด์แล้วก็เอาต่อมออกมาทางรักแร้นั้นแผลตรงนี้ที่ยาวๆขวางอยู่ตรงนี้เนี่ยนะขวางอยู่หน้าลำคออย่างเงี้ยนะก็จะกลายเป็นแผลตรงนี้แต่ว่าเป็นแผลเล็กๆอยู่ 3-4 แผลแต่ละแผลเนี่ยจะมีขนาด5 มิลลิเมตรก็คือครึ่งเซนเล็กๆครึ่งเซนเพื่อเครื่องมือเล็กๆเนี่ยสอดเข้าไปเครื่องมือก็เล็กๆ5 มิลลิเมตรนะฮะสัก2 หรือ 3 อันแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นอีกแผลหนึ่งจะเป็นขนาดสัก2 เซนหรือ2 เซนครึ่งโดยประมาณเพื่อที่ว่าเราผ่าเสร็จแล้วเราจะต้องเอาก้อนเนื้องอกที่เราผ่าเนี่ยดึงออกมาทางแผลก็จะซ่อนอยู่ที่รักแร้ฮะส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นใส่เสื้อแขนวาวแขนอะไรได้เพราะว่ามันจะซ่อนอยู่ในรักแร้เลยก็จะมีอะไรที่เป็นนวัตกรรมที่ทำให้คนไข้เนี่ยได้รับความพอใจมากขึ้นผลการรักษาเนี่ยมันจะเหมือนกับการผ่าตัดที่คอเพียงแต่แผลไปซ่อนอยู่ที่รักแร้ก็จะเจ็บน้อยกว่าเพราะแผลมันเล็กกว่าแล้วก็การฟื้นตัวก็จะเร็วกว่า